Soundstripe. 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 ได้รูปมาใน Shopee นะคะ น่ารักมาก นี่นะคะ Soundstripe. มาทำมาม่ากินกันค่ะทุกคน เป็นมาม่าเกาหลีนะคะรสชิคเก้นนูเดิลมีเบคอนที่ซื้อไว้เมื่อวานนะคะก็ปูอัดก็มีผักสลัดค่ะอุ๊ยใส่ปูอัดไปนะประมาณสัก3 อันพอ4 อันก็ได้นี่คือท็อปปิ้งของเราค่ะทุกคน เรามีกิมจิเหลืออยู่ในตู้เย็นตอนนี้นะคะเราต้องไปซื้อมาเพิ่มแล้วอร่อยมากอันนี้
ลืมหั่นแฮมทุกคนชิ้นใหญ่มากเนี่ยใส่กิมจิ Anatomy 101 to know what the jugular vein is. You would be in the right place if you were an adult. He's not an adult. ทุกคนเมื่อกี้เราไปอีเกียมานะคะได้อันนี้มาเป็นเทียนหอมนะคะกลิ่นวานิลาหอมมากทุกคนแนะนำเลยค่ะนี้นุ่นซื้อมาอันที่2แล้วนะคะติดใจกลิ่นมากกลิ่นหอมมาก Sounds dry. ซื้อมา2 อันนะคะ2 อันหอมมากเป็นแก้วน้ำนะคะ Sounds dry. ไปชมจากไฟตอนเช้าแล้วก็อันนี้เป็นกล่องใส่เอาไว้ใส่เครื่องสำอาง Sounds dry. มาสีขาวแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นโคมไฟนะคะตั้งโต๊ะประมาณ200 กว่าบาท Sounds dry. ว้าว Sounds dry. นี่นี่ก็เป็นสายไฟใส่ยังไง Sounds dry. คนเราลืมซื้อหลอดไฟมา Sounds dry. มันต้องใช้หลอดด้วยค่ะไม่เป็นไร